แล้วก็อย่างเคสสตาร์ดี้น้ำท่วมอีกเหมือนเดิม ชาวอำเภอลับแลได้รับการช่วยเหลือจากข้าวห่อแล้ววันนี้เนี่ยครอบครัวผมไปเปิดธุรกิจที่ปทุมธานีเราก็เป็นธุรกิจน้องใหม่ในพื้นที่ใหม่เพราะฉะนั้นถามว่าการที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ใหม่เนี่ยก็ต้องประสบปัญหาไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากคนในท้องที่นั้นอยู่แล้วการที่จะไปเริ่มเปิดค้าขายจะไปขอเครดิตจะไปซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่ในพื้นที่ใหม่เนี่ยเขาย่อมไม่รู้จักเราอยู่แล้วว่าสอรุณเป็นใครเนี่ยคุณมาทำอะไรตรงนี้กลับกลายเป็นว่าโชคดีที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยเป็นคนรับแลที่เคยได้ข้าวกล่องข้าวห่อจากเราไปเราในแบรนด์สอรุณวันนั้นเราไปแล้วกลายเป็นว่าเขามาถามว่าน้องอยู่ที่ไหนผมมาเปิดโรงงานใหม่อยู่ตรงคลอง11ครับพี่ปทุมธานีทำโรงงานคอนกรีตครับแล้วชื่อบริษัทอะไรสอรุณครับเอ้าเหรอสอรุณมายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นเมนพอยต์สำคัญเขาแค่ได้ยินคำนั้นปุ๊บพี่เคยได้ข้าวกล่องแล้วเอาไปเลยเครดิตน้องจะซื้อกี่บาทน้องซื้อไปเลยผมรู้สึกแบบไม่รู้จะขอบคุณคำว่า CSR ยังไงนะครับผมเข้าใจว่ามันวัดเป็นมูลค่าไม่ได้แต่ผมเข้าใจว่า Impact ที่ระยะเวลามันสั่งสมไว้เนี่ยมันเป็นเมนพอยต์ที่สำคัญในการตอบกลับมาให้เราในปัจจุบันนี้ผมก็เลยไม่ได้ทิ้งที่จะดำรงรักษาไว้ซึ่ง CSR ในหลักการของคุณพ่อแบบเดิมแล้วก็ในมุมมองใหม่ๆที่ผมวันนี้มีโอกาสได้ผมเป็นนักศึกษาปริญญาโทวิว MBA วิวของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์วันนี้ผมก็ได้รับความรู้โน้ตฮาวใหม่ๆเนี่ยผมก็มีโอกาสที่อยากจะเอาความรู้เนี่ยกลับไปตอบแทนให้กับชุมชนมีโอกาสก็จะไปแชร์มีโอกาสก็อยากจะนำโน้ตฮาวเครื่องมือต่างๆเนี่ยเอาไปให้กับชุมชนเพราะฉะนั้นถามว่าองค์กรเราวันนี้ได้นำกลยุทธ์หรือไม่ใช่กลยุทธ์หรือเป็นความตั้งใจหรืออะไรก็แล้วแต่ผมเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่ผมพยายามมอบให้วันนี้มันเป็นความสุขที่เงินซื้อไม่ได้ละมันเป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าเราได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่มีคุณค่าก็ประมาณนี้คุณบุ้งครับทีนี้ได้ฟังพี่แซนก็แบบตื้นตันใจไว้ด้วยกับ40ปีที่ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่คุณพ่อมาจนถึงรุ่นพี่แซนนะคะก็ยังแบบเป็นการทำ CSR แล้วก็รวมถึง CRM ที่เข้มแข็งและอย่างที่บอกค่ะเงินซื้อไม่ได้จริงๆนะคะพี่แซนคิดว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การทำกิจกรรมทั้ง2กิจกรรมนี้ประสบความสำเร็จของธุรกิจพี่แซนค่ะปัจจัยอะไรบ้างผมว่า 3-4 ส่วนหลักๆเลยนะสิ่งแรกที่บริษัทผู้นำต้องเข้าใจก่อนว่าเราเกิดมาจากที่ไหนเรามีโอกาสตอบแทนสังคมอย่างไรแล้วก็สำคัญที่สุดคือผู้นำดำรงไว้อยู่บนศีลธรรมไหมแต่ถ้าพูดภาษาสวยๆตามหลักวิชาการคือบริษัทมีธรรมาภิบาลหรือเปล่านะครับแต่ในสิ่งที่ผมเติบโตมาผมคิดว่าคำว่าศีลธรรมอย่างเดียวเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญละในการที่จะอยู่ร่วมกับสังคมได้นะครับแล้วก็วันนี้สำคัญที่สุดคือเรารู้จักตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเรารู้จักนำเอาสิ่งที่เราได้มาเนี่ยไปมอบให้กับสังคมไปมอบให้กับชุมชนรัฐเอกชนประชาชนเป็นสิ่งสำคัญที่จะอยู่ร่วมกันได้ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าผู้บริหารเข้าใจจะนำพาองค์กรไปในรูปแบบที่ถูกต้องเสมอขอบคุณครับโอ้สุดยอดเลยค่ะเรียกได้ว่าคมกริบทุกวินาทีที่พี่แซนเล่าให้เราฟังเลยนะคะก็เรียกได้ว่านี่ตื่นเต้นตามทุกๆช่วงเวลาที่พี่แซนเล่าเลยค่ะเพราะว่ากิจกรรมดีๆเหล่านี้ละค่ะเป็นต้นแบบดีๆที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องในองค์กรหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่โดยรอบของบริษัทเนี่ยก็จะได้เห็นสิ่งดีๆเหล่านี้แล้วก็รู้สึกได้ค่ะเรียกได้ว่า40ปีที่ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาจนถึงรุ่นของพี่แซนเองนะคะก็ถือว่าเป็นการดำเนินธุรกิจมายังอบอุ่นและอย่างที่บอกค่ะเงินหาซื้อไม่ได้จริงๆนะคะก็วันนี้ได้ฟังสิ่งดีๆจากพี่แซนเยอะเลยค่ะก่อนจะลาคุณผู้ชมไปอยากให้พี่แซนลองฝากไว้สักนิดนึงกับข้อคิดดีๆในการทำธุรกิจในการทำ CSR หรือว่า CRM ของธุรกิจพี่แซนเพื่ออาจจะเป็นตัวอย่างดีๆให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่หลายๆคนค่ะ
ครับก็ปัจจุบันเราประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าอยู่ในยุคของ 4.0 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่มีอะไรสำคัญละปัจจุบันมันเป็นเรื่องของการใช้ Data ค่ะ แต่บางสิ่งบางอย่างการใช้ Data แล้วถ้าไม่ยึดถือบนหลักศีลธรรมคุณธรรมแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผล Impact ที่รุนแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้คนรุ่นใหม่สตาร์ทอัพรุ่นใหม่ใครที่อยากจะค้าขายหรือว่าทำธุรกิจก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่าการทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยมันจะส่งผล Impact กลับมารุนแรงแล้วก็ในเชิงสร้างสรรค์มากกว่าที่คุณจะมุ่งหน้าค้าขายแล้วเก็บแต่กำไรอย่างเดียวนะครับเพราะว่าความยั่งยืนแล้วก็มันจะเป็นเบรเออร์สำคัญให้กับทางธุรกิจของคุณในอนาคตผมก็เชื่อว่ามุมมองต่างๆถ้าเรารู้จักการนำธุรกิจไปใช้ในเรื่องของการนำเครื่องมือต่างๆมาใช้ในธุรกิจผมคิดว่ามันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตไปในยุค 4.0 ได้อย่างมั่นคงนะครับวันนี้ขอบคุณพี่แซนมากๆเลยนะคะสำหรับมุมมองดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่พวกเราได้เห็นไปพร้อมๆกันในวันนี้ค่ะอย่างที่เราได้ยินพี่แซนพูดติดหูติดปากเลยทีเดียวก็คือการมีศีลธรรมนะคะนั่นคือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในองค์กรและสิ่งดีๆที่คนรอบข้างได้รับกลับไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะได้เห็นตัวอย่างดีๆแล้วก็มุมมองดีๆเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับการทำธุรกิจของทุกท่านในอนาคตค่ะ